เคสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Channel Factonation นะครับวันนี้ก็เป็นตอนที่ 2 ของการปูพื้นฐาน Modbus RS485 นะครับก็ตอนที่แล้วทุกท่านเห็นแล้วนะครับว่าฟังก์ชันต่างๆของ Modbus มีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ผลลัพธ์จากการดูคอร์สนี้จนจบจะทำอะไรได้บ้างนะครับคราวนี้เนี่ยผมอยากจะบอกตรงนี้ก่อนครับว่าตอนนี้นะครับยังไม่มีการเริ่มโคดดิ้งนะครับจะเป็นอีกตอนหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยผมจะพูดถึงเรื่องของประวัติของ Modbus นะครับถ้าท่านใดที่อยากจะเข้าใจนะครับว่าที่มันมายังไงก็สามารถดูตอนนี้ได้นะครับแต่สำหรับท่านที่รู้อยู่แล้วอยากเริ่มเขียนโค้ดก็ไว้ดูอีกตอนถัดไปนะครับโอเคอย่างแรกเลยเริ่มในเรื่องของ common misconception ก่อนนะครับก็คือเรื่องที่เข้าใจผิดกันบ่อยๆอย่างแรกเลย Modbus เนี่ยครับเป็นโปรโตคอลนะครับโปรโตคอลเนี่ยก็เหมือนกฎรูปแบบนะครับหรือเราเรียกว่าภาษาก็ได้นะครับซึ่งมันจะกำหนดโครงสร้างของข้อความที่ส่งกันระหว่าง devices นะครับส่วนคำว่า RS485 เนี่ยครับไม่ใช่ภาษานะครับแต่เป็น electrical standard คือมาตรฐานการเชื่อมต่อนะครับหรือเราเรียกกันว่า physical medium เนี่ยอย่าง RS485 เนี่ยก็เป็นมาตรฐานการเชื่อมต่อที่ใช้สายไฟ2เส้นแต่ RS485 เนี่ยไม่ใช่ภาษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีใครเรียก RS485 โปรโตคอลเนี่ยแปลว่าคนนั้นเขาผิดนะครับมีแต่คำว่า Modbus Protocol นะครับผ่าน RS485 Standard นะครับก็จะสังเกตได้ว่าถ้า Modbus เนี่ยเป็นภาษาเนี่ยมันก็สามารถสื่อสารได้หลาย Electrical Standard นะครับเช่น RS232 RS422 RS485 TCP/IP หรือจะมีขึ้นวิทยุหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าคล้ายๆกับว่าเราใช้ภาษาไทยผ่านโทรศัพท์ผ่าน LINE ผ่าน Facebook Messenger อะไรให้มองภาพนี้กันนะครับว่า Modbus เป็นภาษา RS485 เป็นโปรโตคอลคราวนี้ก็คือที่เราใช้ Modbus กันนี่ก็เพราะว่ามันเป็นโปรโตคอลนะครับที่ใช้แพร่หลายในอุตสาหกรรมออโตเมชันนะครับแล้วก็เกือบ device นะครับทุกๆอุปกรณ์ไฟฟ้ายุคใหม่เนี่ยส่วนมากเนี่ยเขารับรองการสื่อสารผ่าน Modbus Protocol หมดนะครับสังเกตว่าเดี๋ยววันนี้เราไปซื้อเซนเซอร์ temperature sensor Lazada เนี่ยมันก็มีที่แบบสามารถสื่อสารผ่าน Modbus Protocol ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะใช้กันแพร่หลายนะครับคราวนี้ก่อนที่มันจะแพร่หลายเนี่ยเราก็ต้องมาดูประวัติมันก่อนใน traditional distributed control system นะครับหรือว่าระบบออโตเมชันที่มีศูนย์กลางสมัยก่อนเนี่ยจะสังเกตว่าก่อนที่จะเป็นยุคที่เราจะมี Modbus เนี่ยทุกๆอุปกรณ์เนี่ยมันต้องถูก wiring เข้ามาที่จุดศูนย์กลางจุดเดียวนะครับทำให้มีข้อเสียซึ่งข้อเสียเนี่ยก็คือการเดินสายไฟถูกต้องไหมครับแล้วก็การ maintenance เนี่ยมีต้นทุนที่สูงเพราะว่าการ diagnose ว่าอะไรเสียเนี่ยมันวิ่งกันจ้าละวันไกลเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในรูปแบบสมัยก่อนนะครับ DCS สมัยก่อนเนี่ยมันเลยมีค่าใช้จ่ายที่สูงมากนะครับในการทำระบบออโตเมชันระบบสื่อสารกันเขาเนี่ยมันก็เลยมีบริษัทที่ชื่อ Modicon เนี่ยนะครับผลิตคอนโทรลเลอร์ขึ้นมานะครับเป็น PLC สมัยก่อนจากนั้นเนี่ยเขาก็มองว่าจะมาแก้ปัญหานี้แทนที่จะทำการ wiring ทุกอย่างมาที่จุดศูนย์กลางนะครับเขาก็เปลี่ยนเป็น distributed system ซึ่งมันกระจายศูนย์ออกไปนะครับแต่ละส่วนในโรงงานเนี่ยก็ wiring ไปแค่ที่ local controller ก็คือที่ PLC ที่แต่ละหน่วยแต่ละจุดก็เนี่ยเหมือนทุกวันนี้ที่เราทำกันอยู่นะครับแต่ว่าแต่ก่อนมันไม่มีระบบอย่างนี้ใช่ไหมครับนี่ครับคือที่มาของมันคราวนี้เนี่ยพอเขาทำการเอา PLC แยกไปแต่ละจุดเนี่ยเขาก็ตั้งคำถามว่าแล้ว PLC เหล่านี้จะพูดคุยกันได้ยังไง PLC ตัวที่1จะบอก PLC ตัวที่2ได้ยังไงว่าค่าตรงนี้มันได้แล้วหรืออะไรเงี้ยนะฮะมันก็เลยต้องมี Field Bus ขึ้นมานะครับก็คือระบบการสื่อสารระหว่าง PLC อันเนี้ยเลยเป็นเหตุนะครับที่ทำให้เกิด Modbus ขึ้นมา Modbus เนี่ยคำว่า mod เนี่ยมาจาก Modicon คำว่า bus เนี่ยมาจาก Field Bus นะครับก็จะสังเกตว่า Modbus เนี่ยมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมากนะครับคราวนี้เนี่ย Modbus เนี่ยเหตุผลหลักเลยนะฮะที่ทำไมมันถึงเป็นที่นิยมมากๆเนี่ยเพราะว่ามันเป็น Open Source นะครับ Open Source ก็หมายถึงว่าทุกสเปคของ Modbus เนี่ยคุณสามารถเข้าไปอ่านได้นะครับสมมติคุณเป็นผู้ผลิตคุณก็ไปอ่านสเปคแล้วคุณก็ผลิตคอนโทรลเลอร์ที่รับรองภาษานี้ก็จะเห็นว่าทำไมในยุคนี้นะครับมีหลายผู้ผลิตมากที่เอา Modbus ไปอ้างอิงนะครับแล้วก็รับรองการใช้งานไม่ว่าจะเป็น PLC เป็น Power Meter เป็น Inverter ต่างๆนานานะครับส่วนมากจะรับรองมาตรฐาน Modbus หมดแล้วนะครับเพราะว่า Modbus เป็น Open Standard นะครับสามารถเข้าไปอ่านสเปคได้ฟรีที่เว็บของ Modbus เองนะครับคราวนี้พอเราพูดถึงประวัติของ Modbus แล้วเนี่ยก็พูดถึงประวัติของ RS485 กันบ้างทุกท่านคงจะคุ้นเคยกับ USB ดีนะครับการสื่อสารผ่าน USB เนี่ยก็เป็นมาตรฐานของทุกวันนี้ใช่ไหมครับก่อนเราจะมี USB เนี่ยแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะมี RS232 ก่อนใช่ไหมครับที่เรามักจะเรียกกันว่า
serial port คอมพิวเตอร์เก่าๆเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยพอร์ต serial เนี่ยที่เป็น9 พินเนี่ยยังมีอยู่แต่ต้องถามว่าทำไมเขาเปลี่ยนจาก232เป็น485นะครับก็232ก่อนเนี่ยพูดข้อเสียของมันก่อนการสื่อสารผ่าน RS 232เนี่ยมันเป็น point to point only หมายถึงว่า1เครื่องสามารถสื่อสารได้กับเพียงอีกแค่1เครื่องเท่านั้นก็ทำให้การสื่อสารเนี่ยจำกัดไม่สามารถทำเป็นเน็ตเวิร์กได้เป็นเครือข่ายนะครับทำไม่ได้นะครับแล้วก็ระยะการเชื่อมต่อก็จำกัดที่15 เมตรนะครับโครงสร้างของสัญญาณเนี่ยมันไวต่อสัญญาณรบกวนเขาก็เลยมีการคิดอีกสแตนดาร์ดขึ้นมาซึ่งก็คือ RS485 จากที่เคยเป็น point to point ก็เป็น point to multi point ก็คือ 1 อุปกรณ์สามารถเชื่อมต่อได้มากสุดถึง32 device นะครับในการต่อแบบ multi drop ก็ตอนนี้จาก1 ต่อ 1เราสามารถมีเครือข่ายได้แล้วนะครับแล้วก็ระยะการเชื่อมต่อเนี่ยไกลขึ้นอยู่ที่ประมาณ 1.2 กิโลเมตรโดยประมาณนะครับแล้วก็ทนต่อสัญญาณรบกวนมากกว่าก็นี่เป็นผลที่ว่าทำไมนะครับ RS485 เนี่ยยังเป็นที่นิยมอยู่ในอุตสาหกรรมออโตเมชันนะครับคราวนี้เรามาพูดถึงเรื่องรูปแบบของภาษาโปรโตคอล Modbus บ้างนะครับจะสังเกตว่าเวลาเราไปอ่านแมนนวลเนี่ยหรือเราเห็นคำว่า Modbus เนี่ยมันก็จะมีต่อท้ายนิดนึงว่าเป็น Modbus RTU หรือ Modbus ASCII นะครับอันนี้เราเรียกว่า Modbus Mode นะครับภาษาอังกฤษก็หมายถึงว่ารูปแบบแต่ว่าในยุคนี้นะครับ Modbus RTU เนี่ยครับจะเป็นที่นิยมแล้วก็ใช้แพร่หลายกว่า Modbus ASCII นะครับเพราะว่า Modbus RTU เนี่ยเป็นโหมดที่สามารถส่งข้อมูลได้เร็วกว่านะครับที่จำนวนข้อมูลเท่ากันก็เลยสังเกตว่าทำไม device หลายๆแบรนด์หลายๆรุ่นไม่ support Modbus ASCII นะครับส่วนมากจะ support Modbus RTU เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในซีรีส์เนี่ยพอผมพูดถึง Modbus เนี่ยผมจะขอให้ทุกท่าน assume นะฮะว่าผมกำลังพูดถึง Modbus RTU นะครับคราวนี้ Modbus devices เนี่ยก็อย่างที่ทุกท่านรู้นะครับในยุคนี้ PLC แทบทุกแบรนด์จะรองรับ Modbus หรือถ้าไม่รองรับก็จะมี extension ให้ซื้อเซนเซอร์ต่างๆนะครับก็รองรับกันเรียบร้อยแล้วนะครับ power meter inverter นะครับต่างๆนานาก็รับรองหมดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ที่ท่านเรียนรู้ไปจากซีรีส์นี้นะครับท่านสามารถเอาไปใช้ได้กับทุก device นะครับที่รองรับ Modbus ไม่ใช่แค่ PLC นะครับแต่ยกตัวอย่างเป็น PLC เพราะว่ามันเห็นภาพง่ายดีแล้วก็เข้าใจว่าน่าจะเป็นอุปกรณ์ตัวหลักที่ทุกท่านอยากจะรู้และทำความคุ้นเคยให้มากขึ้นนะครับคราวนี้เนี่ยหากท่านไหนอยากจะทำตามไปด้วยกันในคอร์สนี้นะครับสิ่งที่เราจะใช้ในคอร์สนี้นะครับก็คือมี PLC ยี่ห้อ AMSA Motion นะครับ2ตัวนะครับ Output จะใช้เป็น Relay Output หรือเป็น Transistor Output ก็ได้ไม่สำคัญนะครับเพราะว่าเราโฟกัสกันเรื่องการสื่อสารระหว่าง PLC ที่เป็น Master กับ PLC ที่เป็น Slave นะครับ Modbus Device เนี่ยสิ่งที่เขาต้องมีเนี่ยก็หลักๆที่มีอยู่3อย่างนะครับในอุปกรณ์นั้นมันต้องมี CPU นะครับหรือ Microprocessor ที่ทำการประมวลผล2มันต้องมี Memory ก็คือมันต้องมีหน่วยความจำเดี๋ยวมาคุยกันว่าหน่วยความจำเนี่ยมันแบ่งออกไปเป็นอะไรนะครับ3เนี่ยอุปกรณ์นั้นก็ต้องมี Communication Interface นะครับก็คือพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับส่วนมากอุปกรณ์นั้นจะมี Terminal 2 จุดนะครับเอาไว้ wiring สายไฟ2 เส้นนะครับทำการสื่อสารด้วย Modbus RS485 นะครับก็ตอนนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึงนะครับเพราะว่าเราพูดเฉพาะประวัติกับทฤษฎีอย่างเดียวเลยเดี๋ยวตอนหน้านะครับทุกท่านสามารถหยิบ PLC ออกมาแล้วก็เริ่มทำความเข้าใจทีละส่วนโคดดิ้งไปด้วยกันนะครับก็ไว้เจอกันตอนหน้านะครับสวัสดีครับ